วันนี้เตรียมเสียงกรี๊ดต้อนรับศิลปินและนักแสดงสุดฮอตมากความสามารถเจฟซาเตอร์ที่มาพร้อมซิงเกิลล่าสุดแค่เงาแล้วจริงไหมที่คุณเสียงสูงได้เพราะทุกวันแต่ว่าคุณฝึกร้องคือจริงๆมันจะมีข้างบ้านครับผมข้างหลังแล้วเขาก็จะแบบมาถามว่าเอ้ยพี่บ้านใครโดนทำร้ายเพราะเราฝึกเสียงสูงเพราะเราใช้โทนเสียงนี้ตลอดเนาะมันสูงได้ขนาดไหนอะมันแบบคุณทำดิอันนี้ใครโดนทำร้ายของจริงเลยและตอนนี้กองของเราพร้อมแล้วเชิญพบกับซานินิตาพรและตาหัวดาวยุทธสวัสดีค่ะสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Sound Check วันนี้เราต้องทำตัววัยรุ่นหน่อยนะคุณต้องวัยรุ่นหน่อยดิเพราะว่าน้องเขาแบบวัยรุ่นมากเลยวัยรุ่นแล้วกำลังมาแรงด้วยขอโทษนะวัยรุ่นเขาเป็นปัญหาอะไรกันตรงนี้เดี๋ยวนี้เขาต้องหนีแล้วตอนนี้เขากำลังมาแรงเขาเป็นตัวท็อปที่เคยดูคินพอสไหมดูสิโอ้โหซีรีส์ดังนี่คือหนึ่งจากนักแสดงนะที่มารายการตอนนี้เขากำลังจะมีเวิลด์ทัวร์ด้วยนะไปถึงเวิลด์ทัวร์แล้วเหรอไปเวิลด์ทัวร์เลยเพราะซีรีส์เรื่องนี้แหละคินพอสเนี่ยแหละนะครับผมขอเชิญพบเขาเลยดีกว่าเจฟซาเตอร์ก็คือกำลังจะไปเวิลด์ทัวร์กันใช่ครับกำลังจะไปตอนนี้เลยยังหมายถึงในซีรีส์ทั้งหมดใช่ไหมใช่แสดง16 คนเจ๋งมากมีประเทศอะไรบ้างที่วางแผนกันมีแพลนกันคือตอนนี้ยังบอกไม่ได้แต่เขาบอกว่าแบบครบทุกทวีปแล้วโด่งดังมากตอนนี้ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือศิลปินนะเขาบอกอย่างนี้ก่อนเป็นศิลปินแต่มีโอกาสได้ไปแสดงอยู่ในเรื่องนี้คินพอสเดอะซีรีส์แน่นอนความเป็นศิลปินเขาร้องเพลงเพราะมากนะคนนี้ถูกต้องค่ะร้องเพลงเพราะมีสไตล์เป็นของตัวเองแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องผลงานเขาเดี๋ยวเราได้คุยกันยาวๆแต่วันนี้เขามาในฐานะศิลปินเตรียมเพลงอะไรมาฟีดกับพวกพี่คะไม่ได้เตรียมเลยครับจริงๆเตรียมเพลงมาเป็นเพลงที่แบบเราแบบเหมือนเป็นวงที่เราตอนเรียนเราฟอร์มวงกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอินสปิเรชันในการฟอร์มวงของเราด้วยอะไรเงี้ยผมครับกับซิลลี่ฟูเมื่อรักฉันเกิดซิลลี่ฟูเมื่อรักฉันเกิดแต่วันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของเจฟกับพวกเราซาวเช็คนะคะพร้อมไหมคะพร้อมครับพร้อมแล้วเมื่อรักฉันเกิดเป็นคำถามอยู่ข้างในอาจเป็นเพราะฉันนั้นทำไม่ถูกอาจเป็นเพราะฉันนั้นให้เข้ามากับมันเมื่อรักฉันเกิดขอพอแล้วใจที่มีใครและใครฉันพบแต่ความผิดหวังพบแต่ความโชคช้ำเมื่อรักฉันเกิดรู้ไหมมันเป็นไงเมื่อรู้ว่ารักไม่กลับมาแค่อยากจะหนีมันไปไกลหนีมันไปไกลฉันคงไม่หันกลับมาแค่อยากจะหนีมันไปไกลหนีมันไปไกลก่อนที่เธอจะย้อนกลับมาทำลายฉันรู้ไหมมันเป็นไงเมื่อรู้ว่ารักไม่กลับมาแค่อยากจะหนีมันไปไกลหนีมันไปไกลฉันคงไม่หันกลับมาแค่อยากจะหนีมันไปไกลหนีมันไปไกลยิ่งหนียิ่งใกล้เข้ามาแค่อยากจะหนีมันไปไกลหนีมันไปไกลอยากรู้ว่าฉันไร้ค่าอยากจะหนีมันไปไกลหนีมันไปไกลก่อนที่เธอจะย้อนกลับมาทำลายฉัน
สียง เขา ที่ อินเนาะเสียงเท่ด้วยอินด้วย ครับผม เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นอินสปิเรชันตอนเราจะทำวง ใช่ ตอนเราอยากเป็นศิลปินเลยนี่คือวงไอดอล ใช่เลยครับผม แล้วจริงไหมที่คุณเสียงสูงได้เพราะทุกวันแต่ว่าคุณฝึกร้องเพลงแนว จริงครับผมจริงเราร้องตอนเราห้องน้ำด้วย มันก็เลยยิ่งสูงคือจริงๆมันจะมีข้างบ้านครับผมข้างหลังแล้วเขาก็จะแบบมาถามว่าเอ้ยที่บ้านใครโดนทำร้ายเพราะเราฝึกเสียง อ๋อ สูง เพราะเราใช้โทนเสียงนี้ตลอดเนาะ ใช่ มันสูงได้ขนาดไหนอะมันแบบเราลองไล่โน้ตได้ไหมไล่โน้ตที่แบบเราเรียงไปถึงไหมเฮ้ย ประมาณนั้นครับ คุณทำดิ วันนี้ด้วย เอาหน่อยอะไรนะ แล้ว อันนี้ใครโดนทำร้ายของจริงเลย เพราะมีเสียงตกล่องหน่อยนึงมีเสียงแบบเฮ้ยใครทำอะไร ขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ ฮ้ เสียงสูงมาก ไม่แล้วเจ๊ฝึกยังไงลูกค่อยๆแบบค่อยๆไปเรื่อยๆหรอ คือจริงๆอ่ะมันเริ่มจากที่เราแบบชอบ X Japan ด้วยก็ เชื่อว่าไม่คิดได้แค่ได้ Hands Let's Rain สูงมาก แต่ว่าอย่างนี้ ครับ เราพูดถึงเรื่องของซีรีส์คือ Kinch Pot the ครับผม Series แล้วคนมารู้จักเยอะมาก ครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเคยเป็นศิลปินมาถึง 8 ปี ใช่ครับ ก่อนที่คนจะมารู้จักใน Kinch Pot the Series นะ ย้ายมาหลายค่ายมาก ใช่ คือจริงๆ ด้วยความที่แบบเราไปทำงานกับหลายๆ ค่ายอะไรเงี้ย คือเคมีก็ค่อนข้างแตกต่างกันอะไรเงี้ย แล้วพอจบที่นึงเรารู้สึกว่าเราอยาก explore ไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย จนมันก็มาถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแบบมันพอแล้วไหมอะไรเงี้ย เพราะมันก็ยังไม่ได้แบบเป็นแบบที่เราคาดหวังไว้อะไรเงี้ยครับ แต่วันหนึ่งบูมมากดังมากจาก Kinch Pot the Series คุณรู้ไหมติดเทรนด์ Twitter ทุกครั้งจริงๆ คือถ้าเกิดว่าซีรีส์คือดังมาก เจฟพี่นี่ว่านักแสดงทุกคนของ Kinch Pot the Series ทุกคนชีวิตเปลี่ยนไปหมด ใช่ด้วยกระแสอะไรเงี้ยมันทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันเปลี่ยนไปทั้งในเชิงของแบบเราก็รู้สึกว่าเรามีอินสปิเรชันให้กับคนอื่นได้กว้างขึ้นอะไรเงี้ยเราได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าเราทำงานเขามาซัพพอร์ตเราให้เราได้ทำงานสิ่งที่เรารักแล้วก็เป็นตัวเองมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเหมือนกัน ไอ้บทบาทที่เรารับใน Kinch Pot the Series เนี่ยเราเป็น ครับ ตัวไหน เราเป็นคิมหันเป็นน้องชายของพี่มายในเรื่องก็คือคินครับผม อุ้ยแต่หน้าเขา โซนเดียวกัน โซนเดียวกันเลย เขาเหมือนเขา หน้า แค คล้ายกั ส นนะ มาแล้วนะ แบบพี่ชายเราก็จะเป็นสายแบบกวนๆไอ้ตัวจริงเขาเป็นคนสนุกสนานนะ ที่เราเคยสัมภาษณ์เขา ใช่ จริงๆทั้งแคสสนุกหมดเลย16 คนคือไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน เขารวมกันแล้ววุ่นวายเหมือนกันเนาะ ไม่ไหวจริงๆคือเราเหมือนเด็กอ่ะมันจะมีคำว่าบอกอนุบาลมาเฟียคือเราเหมือนเด็กจริงๆเพราะเราคือผู้ใหญ่ที่อยู่ในเด็กในร่างผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมาอยู่รวมกันทั้งหมด แล้วพอไปอยู่รวมกันคือแบบทุกคนอายุมากแล้วนะ เจ็บคอไหมเอาจริงๆพี่ เอาจริงเหนื่อยต้องแย่งกันพูดต้องแบบแบ่งกันนะแบ่งท่อนกันเหมือนเมื่อกี้ที่ร้องเลย แต่ที่สุดแล้วซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยน ไปเลย คนรู้จักมากขึ้น แต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องพูดคุยกับเขายาวๆเลยเพราะว่าเชื่อไหมว่าเด็กผู้ชายคนนี้ที่โอ้โหซีรีส์เรื่องนี้ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลย คนรู้จักเยอะมากขึ้น แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยจะล้มเลิก ความคิดการเป็นศิลปินหรือแม้แต่อยู่วงการนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ กลับมาคุยกันต่อกับคุณเจฟ ครับ ถึงเรื่องของความฝันในการร้องเพลงแล้วคุณคิดว่าคุณจะหยุดมัน จะล้มเลิกไปแล้วตอนแรก ด้วยความที่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราทำเพลงมาค่อนข้างนานอะไรเงี้ยแล้วมีคนรู้จักเพลงเราเยอะมากเพลงเราอย่างเพลงไม่กล้าบอกฉันอะไรเงี้ยคนรู้จักค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้รู้จักตัวเรา จำเพลงได้แต่จำหน้าจำตัวตน เรา ไม่ได้ มันเหมือนเป็น success แรกที่เรารู้สึกว่าเพลงมันโอเคนะคนรู้จักอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเพลงก็โอเคก็คนเพลงก็มียอดเพลงที่โอเคอยู่อะไรเงี้ยแต่มันก็เหมือนแบบมันก็ไม่ได้ถึงตรงที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะออกไปเล่นงานโชว์อะไรเงี้ยแต่มันไม่มีเลย เพลงมาแต่ณวันนั้นเนี่ยเพลงมาแต่ว่าไม่มีอีเวนต์ ไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีอะไรอย่างนี้ ใช่ จริง ๆ แล้วคุณชอบแนวไหน จริงๆอ่ะเบสเรามาจาก Brian McKnight อะไร Brian McKnight Mariah Carey อะไรเงี้ย Back at One Like you like a dream come true Two Just wanna be with you อยากรวมพลังเอ้ยแล้วก็มาลูกอยากรวมพลังนะคะมาร้องว่าไงนะ One you like a dream come true ราคา2 5 6 7 ขอโทษนะเอาจริงนะมึงเป็นนักร้องที่โคตรฝืนเลยคือไปไม่ได้มึงก็ยังจะไป
ผมมีไบรอันแม็กไนท์ที่เป็นไอดอลเราแล้วมีใครอีกคะ ไบรอันแม็กไนท์มารายแครีวินนี่ฮิวสตันอะไรอย่างเงี้ยอดัมแลมเบิร์ตแบบวงควีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริง โอ้ยไปฟังหลายแนวเหมือนกันเนาะ จริงๆเบสก่อนหน้านั้นตอนช่วงมต้นฟังเมทัลฟัง Slipknot อะไรเงี้ยฟัง X-Japan อย่างที่บอกฟัง Angra ที่มันเสียงสูงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆฟังR&Bมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบจริงๆถ้าระบุตัวเราก็ยากนะเพราะว่ามันเจ๊ทำเพลง4เพลงมาเนี่ยมันคือไม่เหมือนกันเลยมันคือแล้วแต่มันเป็นแบบเหมือนคนเราก็มีหลายมุมอะไรเงี้ย feeling ของเราในแต่ละ ใช่ วัน แต่มันทุกอย่างก็ยังคือยังเป็นเจฟอยู่ก็คงจะไม่ใช่แบบเมทัลวากอะไรมาเลยคือมันไม่มีอะไรเงี้ย เขาพูดแล้วนะ ทุกเพลงที่เขาทำจะหลากหลายยังไงก็ยังเป็นตัวเขาอยู่ดี ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโจทย์เพลงมาให้คุณเล่น ถ้าบอกแนวไหนปุ๊บคุณต้องร้องเพลงนั้นทันที แต่เป็นสไตล์ของเขาเองนะ ถูกต้องคือไม่ติดเลยนะ เรื่องจะแบบคอร์ดไม่ต้องเดิมก็ได้แต่ว่าขอเป็นเนื้อนี้ แล้วเป็นสไตล์ของเจฟ โอเค ได้ไหม พยายามครับจะพยายาม ได้ค่ะอ่ะขออุปกรณ์หน่อยครับโอเค สวัสดีครับ แนวเพลงแรกคือเพลงลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งนี่นะถ้าเป็นแบบเราจะได้ยินกันบ่อยๆในเวทีประกวดเป็นเพลงแมสๆเลยนะ เพลงอะไร ล่องเรือหารักล่องเรือมาหารักสักคน เดี๋ยวนะกว่าจะเจอสักคนมันนานเหมือนกันเน ลู อะ กคอมีลูกเอื้อนแต่เขาร้องสไตล์เขา โอ เลย เค ลองดู ลองดู รักสักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่เจ็ดย่านน้ำร้อยลำแควสอดสายสายตาและหายิ่งรักจริงนะ นี่คือลูกทุ่งนะ แนวเพลงต่อไป คุณอยากได้แนวอะไร เพื่อชีวิตหน่อยไหม ได้ สตริงเพื่อชีวิตหน่อย ได้ ใจสั่งมานี่ได้ไหม ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมาอยากกอดเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแค่เขาวหลังจะไม่มาจะไม่โทษ ใจเย็นเลยนะ นุ่มๆเพราะๆเหมือนเสียงเขาเหมือนมีมิกออกมาจากเสียงเขาแล้วอะ นุ่มๆ ทุ้ม ยังไม่พอ ยังไม่พอ แนวเพลงต่อไป เอาฮิปฮอปนี่ได้ไหมฮิปฮอป เราว่างกัน เฮ้ย เหมือนเขาท้อเนาะเขาแบบ อย่าไปท้อดิฮิปเอาแบบเพลงกำลังมาเลยอันนี้ ผมอะ TikTok อึ้ม ผมอะอึ้มเจวีจาวิส เข้ามาก็ได้รักสองรักผมแบกกันมาสองแค่แล้วดาวลบไปสองแสนได้ปิดที่เป็นกองทางเข้ามาแล้วจะ move like that จะเข้าไปกระแทกพวกกูโดนกองแขนลบปิดที่เป็นสองแสน ดีเนาะเก่งเนาะ เสียงเขาเสียง คือเป็นเอกลักษณ์เขา อันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรแล้วพอเข้าปากเขาปุ๊บแบบมันก็จะเป็นสไตล์ของเจฟเลย อันนี้คือดีนะ ถือว่าเป็นข้อดีของศิลปินนะ แต่อยากรู้จริง ๆว่าจริง ๆ แล้วสไตล์ตอนเนี้ยที่เราทำเพลงออกมา เราอยากให้คนเห็นเราในสไตล์ไหน เจฟอยากให้มองว่าเจฟเป็นเหมือนเป็นโปรดิวเซอร์ที่เป็นโปรดิวเซอร์เป็นอาร์ติสต์ที่แบบเราสนุกกับอะไรอะไรเงี้ยเราก็ทำออกมาเลย แต่วันนี้สิ่งหนึ่งก็คือ ครับ ความสำเร็จของเขามาจากการที่เขาไม่ล้มเลิกและยังทำต่ออจนมีเพลง และอันเนี้ยถือว่าเป็นซิงเกิลที่ 4 แล้วด้วย ครับ เพลงนี้ที่เอามาฝากเราชื่อเพลงว่าอะไรคะ แค่เงาครับ แค่เงา ใช่ วงเล็บไฮ แล้วทำไมต้องไฮ ไฮมันคือแบบว่าเหมือนแบบซ่อนไว้อะไรเงี้ยคือ ครับ แค่เงาก็คือเราเหมือนเป็นเงาของเขาที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยคือไม่ว่าเธอจะทำอะไรเมื่อไหร่ ถ้าเธอสมมุติว่าเธอเศร้าหรืออะไรเงี้ยเธอแค่มองลงมาเธอก็จะเห็นฉันอยู่ตรงนั้น แนวดนตรีเราเป็นแบบไหน แนวดนตรีเพลงนี้ก็จะเป็นแบบมีความเป็น R&B มีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็จะมีความเป็นโซลอะไรบางอย่างครับ ไปฟังได้ที่ไหนครับ ตอนนี้ก็ดู MV ได้ใน YouTube ครับผมเจฟซาเตอร์นะฮะแล้วก็จะมีพวกไลฟ์เซสชั่นเบื้องหลังต่างๆใน YouTube ของเจฟซาเตอร์แล้วก็ฟังได้ใน Music Streaming ทุกช่องทางเลยครับ ผู้ชายคนนี้อะ
ถ้าเขาตัดสินใจวันนั้นถ้าเขาไม่ร้องเพลงผมจะเสียดายมาก ใช่ วันนี้ดีใจมากที่เขากลับมาร้องเพลงนะแล้วก็เสียงเขามันเท่มากเราได้ฟังแค่เล็กน้อยจริงๆ อยากให้ทุกคนสนับสนุนเขา ขอบคุณ แล้ววันนี้ขอบคุณมากๆที่เลือกรายการเรา ครับ มาร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังและให้คนดูได้ติดตามคุณต่อขอบคุณมากๆจริงๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับปิดเบรกนี้ไปค่ะด้วยเพลงเพราะๆเพลงนี้นะคะที่จริงต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากเนาะแล้วก็ดีใจอย่างที่ตั้มได้บอกไปนะคะว่าดีใจเหลือเกินที่เขาไม่ล้มเลิกความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินแล้ววันนี้เขาก็มีเพลงมีซิงเกิลซึ่งเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่4เนาะเขาอาจจะเคยเป็นแค่เงานะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นแค่เงาที่แบบไม่เคยมีใครเห็นตัวตนของเขามาก่อนเลยดังนั้นที่เพลงก็ดังมากแต่วันนี้ค่ะเพลงแค่เงาไฮเพลงนี้จะทำให้คนรู้จักตัวเขามากขึ้นและเขาจะไม่ได้เป็นแค่เงาอีกต่อไปค่ะแค่เงาจากเจฟซาเตอร์ค่ะ อยากจะส่งทุกเพลงให้เธอนั้นได้ฟังอยากจะใช้เธอได้อย่างเป็นข้อความทุกความรู้สึกและทุกเรื่องราวที่ฉันเจอทุกวันพยายามจะไปทุกที่ที่เธอไปพยายามจะทำทุกเรื่องที่เธอทำเพียงแค่หวังลึกๆให้เธอนั้นหันมาแล้วมองกันสักครั้งแต่พยายามจะยิ่งไม่สนใจแม้ว่ายืนข้างๆแต่มันดูแสนไกลเป็นเงาเดินตามที่เธอมองข้ามไปทำไม่ได้ยังไงเธอก็ไม่สน